บ้านลานสวน EP นี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์และเก็บความรู้ในการรดน้ำต้นไม้ในช่วงฤดูร้อนอันสุดหฤโหดนี้ว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่ไม่ใช่แค่รดน้ำแต่ยังช่วยให้ต้นไม้ของเรางอกงามท่ามกลางแสงแดดและอุณหภูมิสูงสุดของปีเมื่อเข้าสู่หน้าร้อนสิ่งที่สัมผัสได้เด่นชัดก็คือเปลวแดดและไอร้อนแน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อต้นไม้ของเราด้วยเช่นกัน EP นี้จะพาคุณไปหาคำตอบให้กับคำถามคาใจเกี่ยวกับการรดน้ำต้นไม้ในฤดูร้อนนี้ว่าจะมีวิธีการรดน้ำอย่างไรให้พืชงามและที่เราเคยชินและรดกันอยู่ในทุกๆวันนั้นจะยังคงเหมาะสมอยู่หรือไม่ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันอุณหภูมิที่สูงขึ้นในหน้าร้อนส่งผลให้พืชมีการคายน้ำที่สูงขึ้นทำให้พืชต้องการน้ำทั้งจากเครื่องปลูกและความชื้นในอากาศมาชดเชยมากขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับต้นไม้ทั่วไปหากพบว่าวัสดุปลูกแห้งเร็วก็ควรรดน้ำเพิ่มเป็นวันละ2 ครั้งในช่วงเช้าและเย็นยกเว้นพืชอวบน้ำตระกูลซักคูแลนต์กุหลาบหินและกระบองเพชรที่ต้องการน้ำน้อยเป็นปกติอยู่แล้วก็ควรลด 3-4 วันต่อครั้งหรือเมื่อพบว่าเครื่องปลูกแห้งเท่านั้นส่วนไม้ใบที่ส่วนใหญ่เป็นไม้กึ่งล่มก็ให้มันสังเกตที่เครื่องปลูกดูถ้ายังเปียกอยู่ก็อาจจะเว้นหรือแค่พรมน้ำเป็นละอองที่ใบก็ได้สำหรับตระกูลกล้วยไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยไม้ป่าพื้นเมืองของไทยตระกูลเอื้องสายเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนใบก็จะเริ่มแห้งและร่วงหมดจนเหลือแต่ก้านก็ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องรดน้ำเพิ่มนะครับเพราะนั่นเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่ากำลังจะแทงตาดอกตามมาในอีกไม่ช้าในธรรมชาติกล้วยไม้ป่าก็จะให้ดอกก่อนแทงหน่อใหม่ดังนั้นจึงควรรอกระทั่งดอกโรยเสียก่อนจึงค่อยกลับมาบำรุงและให้น้ำอีกครั้งแต่หากยังคงรดน้ำปกติตาดอกก็จะเปลี่ยนเป็นต้นอ่อนหรือที่เรียกกันว่าตะเกียงส่วนกล้วยไม้ที่ออกดอกหน้าหนาวก็สามารถรดน้ำได้ตามปกติช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการรดน้ำต้นไม้ในช่วงเช้าประมาณ 6 โมงถึง 8 โมงเช้าหรือในช่วงเย็นก่อนสิ้นแสงพระอาทิตย์ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นการให้น้ำในช่วงบ่ายนี้จะต้องแน่ใจด้วยว่าน้ำในแท้งหรือน้ำค้างในสายยางจะต้องไม่ร้อนจนลวกใบพืชได้ควรรดน้ำให้เป็นละอองฝอยตั้งแต่ยอดจะหลดโคนการลาดรดพื้นดินทั่วไปภายในสวนก็สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับไม้ใบและพืชอากาศที่ต้องการความชื้นในบริเวณที่ปลูกค่อนข้างสูงเพราะน้ำที่ลดลงบนพื้นดินจะค่อยๆระเหยทำให้มีความชื้นในอากาศหมุนเวียนภายในสวนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองปัญหานี้เบื้องต้นอาจเป็นไปได้หลายสาเหตุแรกสุดให้สังเกตดูว่าต้นที่เฉาได้รับน้ำเพียงพอจริงหรือไม่เพราะหลายๆครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับต้นไม้ที่ปลูกลงกระถางที่มักจะได้น้ำไม่ทั่วถึงให้ลองยกดูที่ก้นกระถางหากพบว่าแห้งก็ควรเพิ่มน้ำและยกออกมาวางในจุดที่สามารถให้น้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับพืชที่ต้องการความชื้นสูงจำพวกหน้าวัวใบฟิโลเดนดอนเฟิร์นแอฟริกันไวโอเลตรวมถึงไม้อากาศอย่างเขาฤาษีความชื้นในอากาศในบริเวณที่ปลูกเลี้ยงจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งการแก้ไขเบื้องต้นให้สังเกตดูว่าหากแดดเปลี่ยนทิศ
ทำให้ต้นไม้ของเราได้รับแสงมากจนเกินไปก็ควรย้ายไปวางใต้ตาข่ายพรางแสงหรือใต้ต้นไม้ใหญ่แทนหรือจะนำมาวางรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อแบ่งปันความชื้นแก่กันทั้งยังเป็นการช่วยให้ความชื้นในกระถางระเหยช้าลงด้วยกรณีนี้อาจเกิดจากหลายสาเหตุให้ลองสังเกตดูว่าน้ำที่ใช้ลดร้อนเกินไปหรือไม่เพราะน้ำที่ค้างอยู่ในสายยางที่ตากแดดมาทั้งวันก็จะร้อนจนสามารถลวกใบพืชทำให้พืชตายได้ดังนั้นจึงควรเช็คอุณหภูมิน้ำและเปิดไล่น้ำที่ค้างอยู่ในสายยางออกก่อนทุกครั้งอีกสาเหตุที่พบก็คือการรดน้ำในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมการรดน้ำในช่วงเที่ยงหรือบ่ายที่มีแดดร้อนแม้ว่าน้ำที่ลดจะมีอุณหภูมิปกติแต่ความร้อนที่สะสมบนใบพืชนั้นจะยังคงสูงอยู่ทำให้ใบที่โดนน้ำมีอาการลวกเฉาหรือที่เรียกว่าตายนึ่งได้เช่นกันส่วนพืชที่มีกาบใบอาทิเช่นกล้วยไม้ตระกูลช้างหรือแวนด้าให้มันสังเกตดูว่ามีน้ำขังที่กาบใบตลอดเวลาหรือไม่วันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดใบเน่าได้ด้วยเช่นกันวิธีการเพิ่มความชื้นในอากาศง่ายที่สุดก็คือการราดน้ำลงบนพื้นดินในบริเวณรอบๆสวนหรือการเติมน้ำในอ่างแล้วนำไปวางตามจุดต่างๆในสวนก็ช่วยได้เช่นกันการนำต้นไม้ที่ปลูกในกระถางมาวางรวมกันเป็นกลุ่มก็จะช่วยแบ่งปันความชื้นให้แก่กันและกันและควรรักษาความชื้นให้กับดินควบคู่ไปกับการใช้วัสดุคลุมหน้าดินไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้งฟางหรือกับมะพร้าวสับก็ได้กรณีนี้แนะนำให้ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นเช่นต้องไปต่างจังหวัด 3-4 วันไม่มีคนคอยรดน้ำโดยต้องระวังว่าน้ำที่ขังเมื่อเปรียบเทียบกับกระถางแล้วต้องไม่มากจนเกินไปโดยกะคร่าวๆว่าน้ำที่ขังจะต้องหมดไปภายในระยะเวลาไม่เกิน2 วันเพราะหากขังนานกว่านั้นจะมีโอกาสรากเน่าสูงหลังจากวันที่2ดินในกระถางยังคงมีความชื้นสะสมอยู่จะช่วยให้พืชสามารถอยู่ต่อได้อีก 1-2 วันจึงเป็นการช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ต้นหญ้าจะเป็นพืชรากตื้นจึงต้องได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอในหน้าร้อนเช่นนี้อาจจำเป็นต้องให้น้ำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายและควรพิจารณาเลือกสายพันธุ์หญ้าให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราหากเป็นหญ้าญี่ปุ่นหรือหญ้านวลน้อยก็จะทนแดดได้ดีกว่าหญ้ามาเลย์ในหน้าร้อนนี้ไม่ควรตัดหญ้าสั้นจนเกินไปแต่ควรปล่อยให้หญ้ามีความสูงอย่างน้อย4 เซนติเมตรจากพื้นดินเนื่องจากการตัดหญ้าที่สั้นมากระบบรากของหญ้าก็จะตื้นขึ้นทำให้หาอาหารและความชื้นได้แค่เพียงผิวหน้าดินทำให้หญ้าแห้งตายได้ง่ายทั้งนี้การปลูกหญ้าในหน้าร้อนก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีเพราะนอกจากจะติดยากรากเดินช้าแล้วยังต้องใช้น้ำลดในปริมาณที่มากกว่าปกติสิ้นเปลืองทั้งเวลาและค่าน้ำหากต้องการปลูกสนามหญ้าแนะนำว่าควรรอจนกว่าจะเข้าหน้าฝนจึงจะเหมาะกว่าขอบคุณที่รับชมกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ